ซึ่งตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาเป็นคู่แข่งของZK มาตั้งแต่ไรแล้วนะครับเป็นคู่แข่งทางการค้านั่นเองเนาะก็ผลิตสินค้าที่ลักษณะคล้ายกันนะครับทำแข่งกันมานะครับหลายรุ่นเนาะก็มาถึงรุ่นนี้นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของชิ้นงานที่ไม่ได้ย้ายวอลลุ่มนะครับตรงนี้ในกล่องเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะครับก็จะเป็นตัว power 1 ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นชุดวอลลุ่มชุดครอบวอลลุ่มนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6ชิ้นนะครับผมแล้วก็ตัวไอฝาครอบที่มีมาให้นะครับฝาครอบแล้วก็ตัวยึดน็อตตรงนี้เนาะแล้วก็มีไขควง1ตัวนะสกรูอันนี้ฝาครอบจะเป็นแบบนี้นะครับด้านบนมีรายละเอียดให้นะครับด้านนี้ด้านล่างเนาะตัวนี้ด้านบนนะครับนี่สวยงามนะครับมีที่ระบายพัดลมให้ด้วยเจ๋งเลยนะสวยงามนะซึ่งเวลาประกอบมันก็จะมียึดน็อตแล้วก็ประกอบแบบนี้ก็จะได้ทรงนี้นะครับบนล่างรายละเอียดของด้านบนก็จะมีพวกชื่อ Master Volume นะครับ LR Table LR Base นะครับ Sub Volume นะครับ Sub Frequency Power On Off นะครับตรงนี้นะครับด้านหลังตัวนี้ก็ต่อ USB ได้ออกแบบมาใหม่แล้ว USB ด้านหลัง AUX ด้านหลังนะไฟเข้าไฟออก Power ได้ต่อซับแยกได้นะครับตรงนี้ซับเบสช่องต่อซับช่องต่อ R บวก L บวกนะครับก็คล้ายๆกับ Power Amp จิ๋วทั่วไปกับรุ่นอื่นๆนะครับอันนี้เป็นมิติเบื้องต้นนะครับผมมิติเบื้องต้นเนาะก็เท่ากับตัว HT21 ของ ZK ทั่วไปแต่ใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้เป็นตัวแบบไม่ย้ายวอลลุ่มนะครับเพื่อนๆส่วนตัวย้ายวอลลุ่มก็หน้าตาเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นย้ายสายจากโรงงานมานะครับเป็นแบบนี้แต่ตัวย้ายวอลลุ่มเนี่ยเขาจะปลดตัวสวิตช์ออกเลยตัวสวิตช์ออกเลยตัวนี้ผมยังไม่ได้เทสเนาะว่าต่อไฟเข้าเลยใช้งานได้ไหมนี่เป็นรีวิวสินค้าก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปเทสพร้อมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติเขาก่อนละกันนะครับว่าตัวนี้คุณสมบัติเขามีอะไรบ้างนะครับถ้าตูตาม Data Sheet นั้นเพื่อนนี่คือ Data Sheet ของเขานะครับ Data Sheet นะครับจากของเจ้าตัวแอปนะครับนี่คือ Data Sheet Op Amp นะครับเป็นมีตี6ตัว Op Amp เป็นเบอร์ NE 5532นะครับผม Form TI นี่ก็คือตัวเจ๋งมากครับบลูทูธเป็นชิปของตัวนี้ AAC SBC ถือว่าดีนะครับใส่มาให้ดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของRolos Audio แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Audio Special Inductor ก็คือทำพิเศษนั่นเองนะครับผมลักษณะตัวนะครับตัวนี้คุณสมบัตินี้สามารถต่อบลูทูธได้นะครับ USB ต่อด้านหลังได้ AUX ต่อได้นะครับผมแล้วก็จุดต่อปีใหม่มีให้มาตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ซ็อกเก็ตมาให้เราก็มาต่อเองแล้วกันเนาะซ็อกเก็ตนะครับนี่ต่อซ็อกเก็ตมาให้ด้านหลังก็ปล่อยบ้างแบบนี้สามารถต่อซับเอาได้นะครับไม่มีซ็อกเก็ตเหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ใส่มาให้แต่เราก็สามารถที่จะหาซื้อซ็อกเก็ตแบบนี้มาใส่แล้วก็เชื่อมบัตรกีเข้าไปด้านหลังได้เช่นกันนะครับผมในรุ่นนี้นี่เขาทำสวิตช์ปิดเปิดมาให้ด้วยสำหรับตัวที่ไม่ย้ายวอลลุ่มนะครับเป็นสวิตช์ออนออฟอีกทีหนึ่งปกติแอมป์จิ๋วทั่วไปเนี่ยถ้าจ่ายไฟเข้าล่ะก็คือมันจะทำงานเลยเนาะหรือไม่ก็มันจะมีปุ่มตรงนี้ให้ปิดเปิดก็คล้ายๆกันการทำงานแต่ว่าตรงนี้เขาแยกมาให้แยกสวิตช์มาให้นะครับแล้วก็มีไฟสถานะการเชื่อมต่อตรงนี้โฟกัสไหมนี่นะครับถ้าเชื่อมต่อบลูทูธไฟก็จะขึ้นสีน้ำเงินนะครับ AUX สีน้ำเงิน USB สีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆการต่อใช้งานนะแล้วก็ในส่วนของวอลลุ่มตัวนี้เป็นวอลลุ่มมาสเตอร์รวมทั้งหมดนะครับตรงนี้เขาจะพิเศษคือมี6วอลลุ่มเขาจะแยกให้นะครับเขาจะมีแยกวอลลุ่มเฉพาะช่องเบสเลยถ้าปิดตรงนี้ก็คือเบสไม่ออกเลยแต่ว่าเสียงกลางแหลมยังออกอยู่นะครับถ้าปิดตรงนี้นะของฝั่ง
ซ้ายขวาเหมือนกันถ้าปิดวอลลุ่มตรงนี้เสียงกลางเสียงแหลมทั้งหมดก็จะไม่ออกนะครับในส่วนของซับเบสก็ยังใช้งานได้ปกติอันนี้คืออีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาแยกมาให้แล้วสามารถใช้งานได้จริงนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แยกจากเหนือชั้นแจกของ ZK ไปนะครับของ XY เขาทำมาดีนะครับรุ่นนี้ถือว่าดีผมก็ใช้มาหลายรุ่นเหมือนกันก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับตัวผมก็โอเคเลยแหละเนาะมาดูในส่วนของเจ้าคาปาซิเตอร์ด้านข้างนะครับตัวนี้เขาให้คาปาซิเตอร์ที่50โวลต์นะครับ 1,000 ไมโครฟาราด3ตัวนะครับต่อข้างตัวนี้ก็รวมเป็น 3,000 ไมโครฟาราด50โวลต์นะครับอีกฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับผมรวมกัน2ฝั่งก็จะเป็นที่6,000 ไมโครฟาราดนะครับซึ่งในส่วนตัวผมว่ายังน้อยอยู่อาจจะต้อง modify เปลี่ยนคาปาซิเตอร์เพิ่มอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวละ 2,000 ไมโครฟาราด3ตัวเป็นข้างละ 6,000 เป็นรวมกันเป็น 12,000 ไมโครฟาราดแทนนะในส่วนตัวเนาะและใครไม่ติดอะไรก็ใช้เดิมๆได้นะครับในส่วนของซิงค์ระบายความร้อนก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับสีดำแล้วก็พัดลมระบายความร้อนนะครับขนาดก็ตัวนี้น่าจะ 2.5 นิ้วไม่ใช่ตัวนี้จะเป็น3นิ้วนะครับค่อนข้างใหญ่ติดสติ๊กเกอร์แบรนด์เขาของ XY นะครับตัวนี้สติ๊กเกอร์แบรนด์เขาเองเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวแอลโลพาร์ท4ตัวนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับตัวนี้ Data Sheet มีไหม Data Sheet ไม่ได้บอกนะครับโอเคเนาะนี่คือลักษณะรวมๆนะครับในส่วนของตัวไม่ย้ายวอลลุ่มก็เช่นกันนะเช่นกันเหมือนกันนะครับโอเคนะครับก็งานเบื้องต้นประมาณนี้อันนี้ตัวจริงผมเทสไปแล้วเบื้องต้นเนี่ยเสียงอย่างแจ่มนะครับผมก็ใครต้องการรอชมตัวเทสเสียงนะให้กดติดตามช่างคมเบฟซิ่งไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมีอีกคลิปสำหรับทดสอบเสียงโดยตรงนะครับเพราะว่าถ้าเอามารวมกันกับคลิปเดียวมันจะยาวเกินไปผมก็เลยแยกไปให้นะครับจะได้ดูกันง่ายๆนะครับผมแล้วไม่ดูในส่วนของ Data Sheet ที่เขาแจ้งมานี่นะครับที่ผมอธิบายไปก่อนหน้าเนาะการต่อใช้งานก็เหมือนรุ่นอื่นๆเลยนะครับเหมือนรุ่น ZK อื่นๆหรือรุ่น XY อื่นๆเลยนะครับผมวอลลุ่มตัวเนี้ย Master Volume มีข้อมูลการใช้งานอยู่นะครับว่า Master Volume เนี่ยถ้าคลิกกับพัดเนี่ยก็คือเล่นคลิกกับพัดคืออะไรก็คือกดลงไปนั่นเองมันสามารถกดได้นะครับตรงเนี้ยเจ้าตรงนี้นี่สามารถกดลงไปได้ตึกตึกตึกนะครับผมคลิกกับพัดนะถ้าดับเบิลคลิกเนี่ยเป็นการ next tag ไป next เพลงนะครับทริปเปิลคลิกเป็น private tag นะครับโฟร์คลิกแช่เป็นโหมดสับสวิตคลิกแช่ไว้ก็คือกดค้างไว้สัก2-3 วิก็คือจะเป็นสับสวิตโหมด Bluetooth AUX USB นะครับประมาณนี้เนาะวอลลุ่มตรงนี้ที่การใช้งานส่วนวอลลุ่มถัดมาตัวที่2เนี่ยจะเป็นวอลลุ่มรวม RL ซ้ายขวานั่นเองนะครับถ้าปิดตรงนี้ก็คือเงียบเลยนะครับส่วนวอลลุ่มตัวที่3มันจะเป็นเสียงแหลมนะครับเสียงแหลมนะ adjust นะครับส่วนผ่านมาจะเป็นเสียงเบสในเสียงกลางนั่นเอง adjust เบสพวกเบสต่ำเบสกลางต่ำอะไรพวกนี้แหละนะครับผมส่วนตัวถัดมาอีกตัวที่5จะเป็น subwoofer volume นะครับตัวนี้ถัดไปจะเป็น subwoofer frequency ย่านความถี่นะครับส่วนในการต่อไฟสามารถต่อได้2 ช่องเช่นกันนะครับต่อไฟตรงนี้ก็ต่อได้ตรงนี้ก็ต่อได้ไฟก็เข้าที่12ถึง42โวลต์นะครับผมหัวแจ็คเป็นขนาด 5.5 ขีด 2.5 มิลนะครับหัวแจ็คตรงนี้เพื่อนๆช่องนี้ซับวูฟเฟอร์นะครับซ้ายขวาเขาจะบอกไว้ด้านล่างอยู่ S บวก S ลบนะครับแล้วก็ RL ซ้ายขวานะครับต่อได้ปกตินะครับ USB ตรงนี้ AUX ตรงนี้นะครับต่อได้นี่ชิปบลูทูธอย่างดีนะครับตัวนี้เนาะถือว่าแจ่มมากนะโอเคนะครับอันนี้เป็นมิติของสินค้านะครับเพื่อนๆมิติของสินค้างานนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะต่อเพิ่มได้สำหรับตัวบลูทูธใครอยากต่อสัญญาณออกนี่มันมีช่องตรงนี้สามารถที่จะ
เสียบเข้าไปได้เลยนะครับหลายคนงงว่ามันต่อสัญญาณยังไงนี่ตรงนี้ Data Sheet เขาบอกอยู่คือต่อตัวรับสัญญาณเพิ่มเติมให้รับได้ไกลขึ้นก็มันจะมีหัวตัวนี้สามารถหมุนน็อตเข้าไปได้เลยนะหมุนน็อตเข้าไปได้เลยหมุนน็อตเข้าไปได้เลยเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับส่วนมิติงานขนาดเท่าไหร่มีใครคนถามนี่มิติงานนี่นะครับแบบนี้อะไรนะยาวนี่124 มิลครับ12 เซนกว้าง12 เซนสูง44 เซนถ้าใส่ตัวเคสมันนะถ้าใส่ตัวเคสมันเพื่อนๆในกล่องเขาก็จะมี3ตัวนี้ไม่ให้มีตัว power เคสบนเคสล่างฝาครอบวอลลุ่มแล้วก็ตัวน็อตทั้งหมดแล้วก็ตัวนี่ไขควงนะครับเพื่อนประกอบเสร็จแล้วตัวไม้ใยวอลลุ่มก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้มันยังไม่ได้ประกอบเนาะนี่ก็จะเป็นหน้าตานี้แต่ฝาอย่างที่บอกเขามีให้แล้วแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับส่วนใครสนใจสั่งซื้อนะถ้าต้องการสั่งซื้อเองนะผมติดตะกร้านะไว้ให้ที่หน้าวิดีโอนะลองคลิกดูเพิ่มเติมนะครับหรือว่าลิงก์ด้านล่างเลยนะครับก็ถ้าสั่งเองก็รอประมาณ10 วันนะครับผมแต่ถ้าใครต้องการก็สั่งที่ผมเนี่ยก็จะเร็วหน่อยแต่ว่าก็ราคาก็จะอัพขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมส่วนใครมีโค้ดส่วนลดมันก็จะลดลงไปนะครับก็น่าจะได้หลักเป็น100-900หรือ1,000 กว่าบาทมันแล้วแต่คนนะมันราคาไม่เท่ากันนะดูที่ว่าเราไปเก็บโค้ดได้หรือเปล่านะครับผมก็ยังไงนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งเพื่อไปเทสเสียงนะครับเบสกลางแรมมาเต็มนะครับเดี๋ยวจะไปเทสพร้อมๆกันเนาะจะได้แยกส่วนคลิปกันไปนะครับส่วนใครต้องการซื้อสินค้ากดที่ตะกร้าหน้าวิดีโอเนี่ยมันอยู่มุมตรงนี้แหละได้เลยนะเพื่อนๆนะถ้าใครแบบว่าต้องการแบบให้ช่างเทสมาให้ช่างทำนู่นนี่นั่นมาให้ก็สั่งที่ไลน์ ID หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็น่าจะลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ